ในตอนที่แล้วเราได้เห็นความยิ่งใหญ่ของนครอังกอร์ผ่านนครธมราชธานีแห่งยุครุ่งเรืองสูงสุดของจักรวรรดิขอมเราเห็นความมหัศจรรย์ของระบบจัดการน้ำเราเห็นมหาปราสาทที่สร้างขึ้นด้วยแรงศรัทธาและทรัพยากรอันมหาศาลและเราได้เห็นจักรวรรดิที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นมหาอำนาจแห่งอุษาคเนย์แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดู EP 2 ผมอยากให้ลองกลับไปย้อนดูครับเพราะนั่นคือภาพจำลองจุดสูงสุดของขอมก่อนที่ทุกอย่างจะเริ่มสั่นคลอนคำถามที่ค้างคาใจใครหลายคนคือทำไมอาณาจักรที่ดูเหมือนไร้เทียมทานถึงต้องถึงคราวเสื่อมสลายอะไรคือสิ่งแรกที่เริ่มร้าวอะไรคือความผิดพลาดที่อาณาจักรยิ่งใหญ่ระดับนี้มองข้ามไปและที่น่าแปลกใจที่สุดคือเมืองที่เคยเป็นหนึ่งในมหานครที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกยุคกลางกลับถูกทิ้งให้กลายเป็นเมืองร้างท่ามกลางป่าลึกได้อย่างไรวันนี้เราจะมาถอดรหัสความลับที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความเงียบงันนั้นครับไม่ใช่แค่เรื่องสงครามไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองแต่เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่พลิกโฉมดุลอำนาจของอุษาคเนย์ไปโดยสิ้นเชิงนี่คือตอนจบของมหากาพย์ที่จะทำให้คุณมองนครอังกอร์ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปในอังกอร์ The Great Unraveling ถอดรหัสอวสานจักรวรรดิขอมเพราะทุกตำนานมีที่มาและทุกความจริงมีเบื้องหลังยินดีต้อนรับสู่ Just Law ครับ เพื่อนๆครับความยิ่งใหญ่ของอังกอร์ไม่ได้สร้างขึ้นมาด้วยโชคชะตาแต่มันถูกหล่อหลอมขึ้นจากหนึ่งในระบบจัดการน้ำที่ซับซ้อนและยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกยุคกลางลองจินตนาการดูนะครับในยุคที่ยังไม่มีดาวเทียมไม่มีคอมพิวเตอร์และไม่มีการพยากรณ์อากาศสมัยใหม่อาณาจักรขอมสามารถเนรมิตบารายหรืออ่างเก็บน้ำขนาดมหึมาที่เชื่อมโยงกันเป็นโครงข่ายไปทั่วทั้งเมืองนี่คือหัวใจสำคัญที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนนับแสนและเป็นอาวุธสำคัญที่ทำให้การทำนาได้ผลผลิตมหาศาลตลอดทั้งปีแต่คำถามสำคัญคือระบบที่ถูกออกแบบมาให้สมบูรณ์แบบในวันที่ฟ้าฝนเป็นใจจะเกิดอะไรขึ้นครับในวันที่สภาพภูมิอากาศของโลกเริ่มเหวี่ยงตัวอย่างรุนแรงนักวิจัยสมัยใหม่ที่ศึกษาชั้นดินและลึกลงไปในวงปีไม้โบราณได้พบความลับที่น่าสะพรึงครับพวกเขาพบหลักฐานของช่วงเวลาที่เรียกว่า Mega Drought หรือภัยแล้งที่ยาวนานอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนสลับกับปีที่มีมรสุมรุนแรงจนน้ำท่วมฉับพลันแบบผิดปกติลองนึกภาพนะครับระบบน้ำที่ถูกออกแบบมาให้รับน้ำในปริมาณคงที่เพื่อหล่อเลี้ยงเมืองกลับต้องเผชิญกับน้ำที่แห้งขอจนระบบชลประทานเป็นอัมพาตหรือไม่ก็ท่วมทะลักจนสิ่งก่อสร้างที่ละเอียดอ่อนเริ่มพังทลายลงนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของน้ำแต่มันคือ complexity trap หรือกับดักความซับซ้อนครับยิ่งระบบถูกออกแบบมาให้ซับซ้อนและรวมศูนย์มากเท่าไหร่เมื่อเกิดความผิดพลาดเพียงจุดเดียวมันจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปทั้งอาณาจักรเหมือนโดมิโนครับในวันที่ระบบน้ำที่เคยเป็นพรเริ่มกลายเป็นวิบากกรรมอังกอร์ในตอนนั้นก็เริ่มสูญเสียสมดุลไปทีละน้อยและนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงจุดที่ความยิ่งใหญ่ของปราสาทหินเริ่มพ่ายแพ้ให้กับอำนาจของธรรมชาติที่ไม่มีใครควบคุมได้เมื่อแรงกดดันจากธรรมชาติเริ่มสะสมภัยพิบัติทางธรรมชาติไม่ได้ทำให้ระบบของอังกอร์ล่มสลายในทันทีครับแต่สิ่งสำคัญคือมันทำให้โครงสร้างอำนาจที่เคยแข็งแกร่งสั่นคลอนและนี่คือจังหวะเวลาที่อาณาจักรใหม่จากลุ่มน้ำเจ้าพระยาอย่างอยุธยาก้าวเข้ามาในสมรภูมิครับคำถามคือเหตุใดอังกอร์และอยุธยาจึงต้องเผชิญหน้ากันครั้งแล้วครั้งเล่าหากมองผ่านเลนส์ของรัฐโบราณคำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่ดินแดนเพียงอย่างเดียวแต่อยู่ที่ผู้คน
ในโลกที่ยังไม่มีเครื่องจักรแรงงานคนคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุดทั้งช่างฝีมือเกษตรกรนักปราชญ์และผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆล้วนเป็นกำลังสำคัญของรัฐดังนั้นการกวาดต้อนผู้คนจำนวนมากหลังสงครามจึงไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์แห่งชัยชนะทางทหารแต่ยังเป็นการดึงทรัพยากรมนุษย์และองค์ความรู้เข้าสู่อาณาจักรของตนในขณะที่ระบบจัดการน้ำซึ่งเป็นหัวใจหลักของอังกอร์เริ่มพังทลายระบบสังคมที่เคยรวมศูนย์อำนาจไว้ที่กษัตริย์ก็เริ่มเผชิญกับวิกฤตความศรัทธาตามไปด้วยครับยิ่งทรัพยากรขาดแคลนและรัฐไม่สามารถดูแลความเป็นอยู่ของผู้คนได้การสนับสนุนจากหัวเมืองต่างๆก็เริ่มสั่นคลอนและลดน้อยลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อยุธยาอาจไม่ได้เป็นสาเหตุของการล่มสลายทั้งหมดแต่อาจเป็นหนึ่งในแรงกดดันสำคัญที่เข้ามาในช่วงเวลาที่อังกอร์กำลังเปราะบางที่สุดนี่จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของสงครามระหว่างสองอาณาจักรแต่คือเรื่องราวของการเปลี่ยนผ่านอำนาจครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์อุษาคเนย์เมื่ออังกอร์ต้องเผชิญแรงกดดันจากทั้งธรรมชาติสงครามและความเปลี่ยนแปลงของโลกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นการล่มสลายในชั่วข้ามคืนครับแต่มันคือการปรับตัวครั้งใหญ่ของอารยธรรมแห่งลุ่มน้ำโขงเราต้องมองแบบนี้นะครับการตัดสินใจละทิ้งนครธมและราชธานีที่สั่งสมบารมีมานานหลายศตวรรษเพื่อมุ่งหน้าลงใต้ไปตั้งถิ่นฐานใหม่ไม่ใช่แค่การหนีภัยสงครามแต่มันคือการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ครับเพราะโลกใบเดิมที่ขอมเคยรู้จักกำลังเปลี่ยนไปครับนักประวัติศาสตร์จำนวนไม่น้อยมองว่าช่วงเวลานี้คือการค่อยๆเคลื่อนศูนย์กลางอำนาจจากอังกอร์ลงสู่ดินแดนตอนล่างของลุ่มแม่น้ำโขงซึ่งเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับรัฐขอมในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงเพราะในเวลานั้นเส้นทางการค้าทางทะเลเริ่มมีบทบาทสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆเมืองที่เชื่อมต่อกับเครือข่ายการค้าระหว่างจีนอินเดียและโลกมาลายูเริ่มมีความได้เปรียบทางเศรษฐกิจมากขึ้นกว่าเดิมและพนมเปญคือจุดยุทธศาสตร์ที่มีศักยภาพสูงเพราะตั้งอยู่ตรงจุดเชื่อมต่อแม่น้ำสายสำคัญหลายสายทั้งแม่น้ำโขงแม่น้ำโตนเลสาบและแม่น้ำบาสักซึ่งเป็นประตูบานใหญ่ที่เปิดออกสู่ทะเลถ้าอังกอร์คือเมืองแห่งเกษตรกรรมที่พึ่งพาระบบชลประทานพนมเปญก็คือเมืองแห่งพาณิชยกรรมที่อาศัยกระแสทานของการค้าโลกในการขับเคลื่อนการย้ายเมืองหลวงในครั้งนี้คือความพยายามของขอมในการเปลี่ยนผ่านตัวเองจากรัฐที่เน้นพลังแห่งผืนดินไปสู่รัฐที่เน้นพลังแห่งการค้าซึ่งเป็นการปรับตัวที่พิสูจน์ให้เห็นว่าแม้อำนาจทางการทหารหรือโครงสร้างแบบเดิมจะสั่นคลอนแต่สัญชาตญาณของการเอาตัวรอดของอาณาจักรแห่งนี้ยังคงทำงานอยู่เสมอนี่จึงไม่ใช่เพียงเรื่องราวของความพ่ายแพ้ครับแต่มันคือทั้งความสูญเสียและการปรับตัวไปพร้อมกันเป็นช่วงเวลาที่อารยธรรมขอมกำลังเปลี่ยนตัวเองจากโลกแบบเดิมไปสู่โลกแบบใหม่ที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเมื่อเรามองย้อนกลับไปที่ร่องรอยของนครธมและปราสาทหินที่ยังคงยืนหยัดท้าทายการเวลาเราอาจไม่ได้เห็นเพียงแค่ซากปรักหักพังครับแต่เรากำลังเห็นบทเรียนสำคัญของมนุษยชาติอังกอร์สอนให้เราเห็นว่าไม่มีระบบใดที่อยู่ยงคงกระพันตลอดกาลไม่ว่าจะเป็นความยิ่งใหญ่ของงานวิศวกรรมความมั่งคั่งของทรัพยากรหรือแม้แต่บารมีของกษัตริย์ที่สั่นสะเทือนปฐพีเมื่อถึงวันที่สภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปและระบบที่เคยสร้างความรุ่งเรืองเริ่มกลายเป็นภาระที่หนักเกินกว่าจะประคองมหาอำนาจก็สามารถลดทอนลงเหลือเพียงความเงียบงันได้ไม่ต่างกันแต่ทว่าอังกอร์ไม่ได้หายไปไหนครับร่องรอยของอังกอร์ยังคงปรากฏอยู่ในวิถีชีวิตวัฒนธรรมและภูมิทัศน์ทางความคิดของผู้คนในอุษาคเนย์จนถึงทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นศิลปะสถาปัตยกรรมภาษาความเชื่อหรือแนวคิดเรื่องอำนาจการปกครองหลายสิ่งยังคงสะท้อนอิทธิพลของอารยธรรมที่เคยรุ่งเรืองแห่งนี้อยู่เสมออังกอร์จึงไม่ใช่เพียงตำนานของความพ่ายแพ้แต่เป็นเรื่องราวของการปรับตัวการส่งต่อและการเปลี่ยนผ่านจากยุคหนึ่งไปสู่อีกยุคหนึ่งและบางครั้งสิ่งที่เปลี่ยนชะตากรรมของอาณาจักรอาจไม่ใช่ศัตรูที่ยืนอยู่หน้ากำแพงเมืองแต่เป็นความเปลี่ยนแปลงที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงันจนผู้คนในยุคนั้นไม่ทันสังเกตเห็น
ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกว่าประวัติศาสตร์ของอังกอร์ยังมีแง่มุมไหนที่อยากให้เจาะลึกเพิ่มเติมหรือมีความเห็นอย่างไรว่ายุคสมัยของเรากำลังเผชิญภัยคล้ายกับที่อังกอร์เคยเจอหรือไม่ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นทิ้งไว้ข้างล่างได้เลยครับผมรออ่านทุกคอมเมนต์และจะนำมาเป็นไอเดียให้ตอนต่อๆไปแน่นอนและถ้าชอบการเดินทางย้อนเวลากับ Just Law แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการถอดรหัสประวัติศาสตร์ที่เข้มข้นที่สุดของเราในตอนหน้าและนั่นคือบทสรุปของอังกอร์ The Great Unraveling จักรวรรดิที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งลุ่มน้ำโขงที่ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้คนรุ่นหลังอย่างเราได้ขบคิดว่าในยุคสมัยของเราระบบที่เราเชื่อมั่นอยู่นี้จะมีความยั่งยืนมากพอที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงของโลกที่กำลังหมุนไปหรือไม่เพราะทุกตำนานมีที่มาและทุกความจริงมีเบื้องหลังแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ